หิมะเขาสู้ๆนะเจ๊นะก็เลิกงานมาบ่ายสามสิทุ่มหนึ่งอะให้แล้วอยู่เขาแรกให้ได้กินอยู่พวกคอยกะซอยพัวอะไรหรอกเอาตัวรอดตัวรถจะคว้างกะสิตายหรอกโซเชียลรถออก